Okay, let's go ahead and turn to Deuteronomy, which is Deuteronomy chapter number 10. เราจะเปิดไปที่พระราชบัญญัตินะครับบทที่10นะครับ Last Friday night we were looking at I think we called it just understanding the will of God for our lives. ในวันศุกร์ที่แล้วนะครับเราศึกษาเกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา And we want to continue that tonight. และในค่ำคืนนี้เราจะดูต่อนะครับ So let's read one of the verses we read last week. เราจะอ่านข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านอาทิตย์ที่แล้วนะครับ Verse 12 and 13 of Deuteronomy chapter number 10. เราจะอ่านข้อ12 13นะครับในอาทิตย์ที่แล้วที่เราครับพระราชบัญญัติบทที่10ข้อที่12และ13และบัดนี้คนอิสราเอลพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงประสงค์ให้ท่านกระทำอย่างไรคือให้ยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านให้ดำเนินตามพระบัญชาทั้งปวงของพระองค์ให้รักพระองค์ให้ปฏิบัติพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่านทั้งหลายและให้รักษาพระบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระเยโฮวาห์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้เพื่อประโยชน์ของท่านทั้งหลาย So the verse says, what doth the Lord require of thee? What does God require of us? แล้วพระเจ้าต้องการอะไรประสงค์อะไรจากเรา And some of the things are listed there to fear the Lord thy God. และสิ่งที่บอกเราในข้อ12บอกว่าจงยำเกรงพระเยโฮวาห์ด้วยสุดใจของท่าน To walk in the ways of God. และในการดำเนินอยู่ในมรรคาของพระองค์ To love him. ที่จะรักพระองค์ To serve the Lord thy God with thy heart and with thy soul. และปฏิบัติพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน And to keep the commandments of God. และในการที่จะรักษาพระราชบัญญัติของพระองค์ Which he says will be for your good. และพระเจ้าบอกว่าเพื่อเป็นประโยชน์ของท่าน And it reminds us that our life we are not just here for ourselves. และสิ่งหนึ่งที่เตือนเราก็คือชีวิตของเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อตัวเราเอง And the Christian way of thinking is different to some other people. และความคิดของคริสเตียนก็ควรจะแตกต่างจากคนอื่น The Christian believes that our life is not our own. และสิ่งหนึ่งที่คริสเตียนเชื่อก็คือว่าชีวิตของเราไม่ใช่ของเรา But that the Lord purchased our life when he และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราเป็นผู้นำชีวิตของเรา when he died on the cross for our sins. และพระองค์ทรงซื้อเราแล้วเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อไถ่บาปให้กับเรา And that we belong to him. และเราเป็นของพระองค์ And our duty in life is to do what he wants us to do. และหน้าที่ของเราคือการที่จะทำตามที่พระเจ้าต้องการให้เรากระทำ And for us this is the most important thing. และสำหรับคริสเตียนนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา More than other things. มากกว่าอย่างอื่น I remember years ago talking to my doctor in Australia. ผมจำได้ตอนที่ผมคุยกับหมอที่ผมประจำตัวผม And he could tell that I was stressed and feeling a bit unwell. และเขาก็เห็นว่าผมเครียดแล้วก็รู้สึกไม่สบาย And he was asking me about my life and the things I do in the ministry. และเขาก็ถามว่าผมทำอะไรชีวิตของผมเป็นยังไงรับใช้ที่ไหน And he said, และเขาบอกว่า well, if you stressed and you don't feel good, และเขาบอกว่าถ้าคุณเครียดและรู้สึกไม่ดี you can just stop. คุณก็แค่หยุด You don't have to do something that will make you feel stressed or tired. และคุณก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันเครียดหรือทำให้คุณเหนื่อย And I had to explain to him และผมก็ต้องอธิบายต่อคุณหมอว่า that I did not agree with that. ผมไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณหมอบอก I understood what he was saying. ผมเข้าใจในสิ่งที่คุณหมอพูด But I explained to him และผมอธิบายให้เขาเข้าใจว่า that when we serve God, เวลาที่เรารับใช้พระเจ้า we put God first. เราให้พระเจ้ามาก่อน And we put the will of God first. และเราให้น้ำพระทัยของพระเจ้ามาก่อน And our feelings are not first. และความรู้สึกของเราไม่ใช่มาก่อน And I told him that many people had served God
even unto their death, even cost them their life. และผมก็ได้เล่าให้เขาฟังว่าบางคนรับใช้พระเจ้าจนเสียชีวิต And I said, I have to keep serving God. และผมก็บอกเขาว่าผมจำเป็นจะต้องรับใช้พระเจ้าต่อไป But our thinking is different to a lot of people in the world. และความคิดของคริสเตียนก็ควรจะแตกต่างจากคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า A lot of people think you just work to get money. และหลายคนคิดว่าเราต้องทำงานเพื่อจะได้เงิน And once you have enough money, เมื่อคุณมีเงินมากพอแล้ว you can stop working คุณก็หยุดทำงาน and you can just, relax, do what you want to do. และก็ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ But that is different to our thinking. แต่มันแตกต่างจากความคิดของเรา Do you understand? พี่น้องเข้าใจไหมครับ We're not just living for money. เราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเงิน We're not just living for whatever will give us sabai. ไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตเพื่อจะให้ตัวเองสุขสบาย We live for something a bit higher than that. แต่เราใช้ชีวิตอะไรที่มันสูงกว่านั้น And as a Christian, ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน if you're not living for the will of God, ถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อน้ำพระทัยของพระเจ้า you probably will get frustrated with your life แล้วคุณก็จะหงุดหงิดกับชีวิตของคุณ because you know เพราะคุณรู้ว่า there's something more มันมีอะไรที่มากกว่า than just living for yourself. การใช้ชีวิตเพื่อตัวคุณเอง So these verses tell us ข้อ 12 13 บอก what เรา does ว่า God require of us. พระเจ้าประสงค์อะไรจากเรา Now, if you go to Acts chapter 13, ถ้าเรากลับไปที่กิจการบทที่ 13 I want you to notice one verse here บทที่ 13 นะครับ in the New Testament, พระคัมภีร์ใหม่ talking about somebody in the Old Testament. และพูดถึงคนที่อยู่ในพระคัมภีร์เก่า But it's interesting to see what is said about him. และเป็นสิ่งหนึ่งที่พูดถึงและเป็นสิ่งที่น่าสนใจ As we are thinking about the will of God and what God requires of us. เมื่อเราพูดถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการประสงค์อะไรจากเรา And verse 36 talks about David. และข้อ 36 พูดถึงดาวิด And notice there that it says that after he had served his own generation by the will of God. Go ahead, read that. อ่านข้อ 36 ครับ กิจการบทที่ 23 ข้อที่ 36 ฝ่ายดาวิดเมื่อได้ปฏิบัติในคราวอายุของท่านตามพระทัยของพระเจ้าและได้ล่วงหลับไปแล้วและต้องฝังไว้กับบรรพบุรุษของท่านก็เปื่อยเน่าไป So it said that he served God by serving the people of his generation. ซึ่งดาวิดพูดถึงดาวิดปฏิบัติพระเจ้ากับคนเหล่านั้นที่เขากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ So we can serve God by serving people. เรารับใช้พระเจ้าโดยการรับใช้คน And we are supposed to be a servant in our generation. เราควรจะเป็นผู้รับใช้ในยุคของเรา Now David, there were some things that David had to do for his generation. ซึ่งมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดาวิดจะต้องกระทำในช่วงเวลานั้นที่เขาต้องรับใช้พระเจ้า David's duty was to bring the people back together. และดาวิดหน้าที่ของดาวิดคือการที่ทำให้ทุกคนนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน Because there was separation between the people. They had broken into two groups. เพราะเขามีการแตกแยกกันระหว่างสองกลุ่ม David's job was to lead the army to fight for the people. และหน้าที่ของดาวิดคือการนำทหารเพื่อจะต่อสู้ทำสงคราม So they could have peace in their day. เพื่อเขาจะมีสันติสุขในช่วงเวลานั้น And David was a soldier. และดาวิดก็เป็นทหาร And he led the people in worship. และดาวิดก็นำประชาชนเหล่านั้นในการนมัสการพระเจ้า But the summary of his life และหน้าที่ของดาวิด from God จากพระเจ้า is that he served the Lord คือการรับใช้พระเจ้า by serving his own generation. คือการที่ปฏิบัติหรือว่ารับใช้คนในยุคนั้นที่เขาจะต้องอยู่ Does that make sense? พี่น้องเข้าใจไหมครับ What I'm trying to say to you สิ่งที่ผมพยายามจะบอกพี่น้อง is you have your own generation. เรามีในยุคของเราในตอนนี้ It's the people who are alive today. คนที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางของเรา When Solomon came after David, หลังจากที่โซโลมอน
ขึ้นมาหลังจากดาวิด he did something different. โซโลมอนก็ทำสิ่งที่แตกต่าง He still served God by serving people, เขาก็ยังรับใช้พระเจ้าโดยการรับใช้คนเหมือนกัน but his duties were different. แต่หน้าที่ของโซโลมอนแตกต่างจากดาวิด And what we have to do สิ่งที่เราต้องท can change from generation to generation, ำหน้าที่ของเราอาจจะแตกต่างกันออกไปในคนละยุคคนละสมัย depending on what is the need. ว่าเวลานั้นพระเจ้าจำเป็นให้เราทำอะไร But you are born into this generation แต่เราเกิดมาในยุคนี้ to serve God in this time. ที่จะรับใช้พระเจ้าในยุคเวลานี้ It's not another time. ไม่ใช่เวลาอื่น We don't get to pick our time. เราไม่สามารถเลือกเวลาของเรา But God puts us in a certain time. พระเจ้าทรงให้เราอยู่ตรงนี้ And we have to be praying, เราต้องอธิษฐานครับ God, what do you want me to do ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไร in my time? ในเวลานี้ What's your will for me in my time? น้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราคืออะไร And serve God in our generation. รับใช้พระเจ้าในเวลานี้ Now, I'm going to show you someone ผมจะให้พี่น้องเห็นบางอย่าง who God used บางคนที่พระเจ้าใช้ and who served God ที่เขารับใช้พระเจ้า in her generation. ที่ในช่วงเวลาของเขา And it's in the book of Esther. ในหนังสือเอสเธอร์ If you go to Esther, เราจะดูเอสเธอร์ and if you haven't read Esther, ถ้าเรายังไม่เคยอ่านเอสเธอร์ I recommend you do. ผมอยากให้พี่น้องอ่านนะครับ Esther has 10 chapters, เอสเธอร์มี10 บท and Esther is an interesting book เอสเธอร์เป็นหนังสือที่น่าสนใจ because Esther, in the book of Esther, ในหนังสือเอสเธอร์ the name of God is not mentioned one time. ชื่อของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงในหนังสือเอสเธอร์ Are you listening? น้องฟังไหมครับ Okay. These are the things you need to remember and learn. สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ So you have a book in the Bible เรามีหนังสือในพระคัมภีร์ where God is not mentioned one time. แต่ชื่อของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงเลยในเอสเธอร์ And yet God is in the book of Esther, และพระเจ้าทรงอยู่ในหนังสือเอสเธอร์ working all the way through Esther. และทำงานท่ามกลางในช่วงเวลานั้นในหนังสือเอสเธอร์ But God is not mentioned. แต่เขาไม่ได้เอ่ยถึงพระเจ้า So it's good to read the book of Esther. ถ้าพี่น้องสามารถอ่านหนังสือเอสเธอร์ได้ Something happened in the book of Esther มีบางอย่างที่เกิดขึ้นในหนังสือเอสเธอร์ that the Jews ที่คนยิว still ก็ยัง every year ทุกปี remember. ระลึกถึง And they remember it on the 14th day เขาระลึกถึงในวันที่ of their calendar. It's between Dön Sam and Dön Si 14 in ในช่วง our. เวลาเดือน3กับเดือน But on the 14th, 4ในช่วงวันที่ every year 14ในทุกๆปี they have a remembrance, a feast, an eating, a get together, ที่เทศกาลระลึกถึง which is called the Feast of Purim, which is Purim in English. ก็คือเทศกาลพิรม Okay, and Purim is a Hebrew word, พิรัมเป็นชื่อของฮีบรู and it means lots. Lots. ก็คือลอด So I explain lots to you. Lots is when you draw maybe a marble or something to decide something. คือการจับฉลากนะครับ Okay, หมายถึงการจับฉลาก so this is the reason it's called the Feast of Purim, เหตุผลที่ว่าเป็นเทศกาลระลึกถึงพิรัม which means lots, ก็คือการจับฉลาก is because there's a man in the book of Esther เพราะมีชื่อผู้ชายคนหนึ่งในหนังสือเอสเธอร์ whose name was Haman, ก็คือฮามาน who was going to destroy every Jew alive. ก็คือฮามานพยายามที่จะวางแผนทำลายคนยิวทั้งหมด And to decide what day he was going to have them all killed, และเลือกวันที่ว่าเขาจะฆ่าคนยิวทั้งหมดในวันไหน he drew the lots และเขาก็จับฉลากวันที่เขาจะฆ่า to decide the best day. ว่าวันไหนดีที่สุดที่จะฆ่าพวกยิว It's not, you should understand this a little bit, เราควรจะเข้าใจในตรงนี้บ้าง because if somebody's going to marry in the Muban, ใช่ไหม ถ้าใครจะแต่งงานในหมู่บ้าน they might go to the elders in the village,
เขาอาจจะไปที่หาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน and they or just the old people หรือคนที่มีอายุ and say what is the best day to marry เขาอาจจะถามว่าวันไหนดีที่สุดที่เขาจะแต่งงาน and they will say don't marry on these days เขาอาจจะบอกว่าอย่าแต่งงานวันนี้ but this day is okay แต่วันนี้โอเค and it's similarคล้ายๆกัน to what Haman was doing ในสิ่งที่ฮามานพยายามทำ and he was going to kill all the Jews และฮามานพยายามวางแผนที่จะทำลายคนยิว now Haman is a type of Satan ฮามานเป็นเปรียบเสมือนซาตาน but he was a real person เขาเป็นคนนะครับ and Satan has been tried to kill all the Jews และซาตานพยายามที่จะฆ่าคนยิว to stop the Savior being born เพื่อจะหยุดพระผู้ช่วยรอดคือพระเยซูคริสต์ที่จะมาบังเกิด Do you understand? So he tried sometimes to just kill them all และเขาพยายามทุกอย่างเพื่อจะฆ่าคนยิวให้หมด because he knew เพราะเขารู้ว่า the Bible promised พระคัมภีร์สัญญาว่า that the Messiah พระผู้ไถ่ would be of the seed of Abraham and of the line of David จะมาจากเชื้อสายของอับราฮัม and the line of David และเชื้อสายของดาวิด and Satan knew that the Messiah would be a Jew และซาตานก็รู้ว่าพระผู้ช่วยรอดก็จะมาจากพวกยิว Are you listening? So Jesus was a Jew และพระเยซูก็คือคนยิว So Satan was trying to stop that และ happening ซาตานพยายามที่จะหยุดที่จะให้เกิดขึ้น so we couldn't get saved เพื่อเราจะไม่ได้รับความรอด Do you understand? ยังเข้าใจ And many times หลายครั้ง when God is going to do something เวลาที่พระเจ้าจะกระทำบางอย่าง Satan will work strong before that และซาตานก็จะพยายามที่จะหยุดทุกอย่างในงานของพระเจ้า to try to stop เพื่อจะหยุด what God is going to do in your life with ในสิ่ง you. ที่พระเจ้าพยายามที่จะทำงานในชีวิตของเรา Do you understand? And you may not always understand เราอาจจะไม่เข้าใจทุกอย่าง fully what God is planning to do ว่า in พ your ระเจ้า life. กำลังทำอะไรในชีวิตของเรา But Satan will be trying to stop that. แต่ซาตานพยายามที่จะหยุดสิ่งนั้น Now I've seen this many times. ผมเห็นหลาย ๆ ครั้ง And when it happens, เมื่อมันเกิดขึ้น people never recognize it's Satan doing it. คนก็ไม่รู้ว่าเป็นซาตานที่พยายามหยุด They always think it's something else. เขาคิดว่าเป็นสิ่งอื่น So I remember, ผมจำได้ I think I can share this. When Pepsi and Boo came to our church ตอนที่เป๊ปซี่กับปูพยายามที่จะมา in the other building, ที่ตึกแรก they had just got saved. เขาเพิ่งได้รับความรอด They left where they were, และเขาก็ทิ้งที่เขาเคยอยู่ moved to a new city, ย้ายมาอยู่ที่นี่ and they came for God, เขามาเพื่อจะแสวงหาพระเจ้า not to be sightseeing in นครส เขา วรร ไม่ ค์. ได้มาเที่ยวที่นี่ They came for the church, they came for God. เขามาที่คริสตจักรและมาเพื่อจะมาแสวงหาพ And ระเจ้า it's clear God brought them. และชัดเจนครับว่าพระเจ้าทรงนำเขามา But after they were here, และพอเขาอยู่ที่นี่ it wasn't a long time. ไม่นาน They started to feel not good about something. และเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ดีกับบางอย่าง And I remember Pepsi talking to me. และผมจำได้ตอนที่เป๊ปซี่คุยกับผม And he said, we're going to go. เขาบอกว่าเราจะย้ายไปที่อื่น Because of this, because of this. เพราะสิ่งนี้เพราะสิ่งนั้น Now, think what would have happened พี่น้องลองคิดดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น if they had gone then. ถ้าเป๊ปซี่กับปูไปในวันนั้น All the blessing that came after พระพรที่เขาจะได้หลังจากที่เขายังไม่ได้ไป would not have come. ก็จะไม่เกิดขึ้น Do you understand that? How Satan will try to นั่นคือสิ่งที่ซา have ตานพยา something ยาม happen ที่จะหยุดบางอย่าง to stop you เพื่อจะหยุดคุณ because he knows what God is going to give you เพราะซาตานมันรู้ว่าพระเจ้ากำลังจะให้อะไรต่อเขา and he knows what God is going to do in your life. และพระเจ้าทรงรู้ว่าพระเจ้ากำลังจะทำงานในชีวิตของเขา So he tries to stop it และเขาพยายามจะหยุด before it's even born. ก่อนที่จะเกิด Before what is even the plan God is going to do in your life. ก่อนที่แผนการที่พระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเรา It hasn't even been born yet. ยังไม่ได้เกิดขึ้น But he's going to try to kill it before it's แต่ born. เขาพยายามที่จะหยุดทุกอย่างเพื่อจะไม่ให้เกิดขึ้น
Remember when Jesus was born as a baby? จำได้ไหมครับตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงประสูติหรือเกิดมา And the wise men และนักปราชญ์ went to Herod ไปหาเฮโรด and they said, เขาบอกว่า Where is the King of the Jews? แล้วกษัตริย์ของคนยิวอยู่ที่ไหน That we can worship him. ที่เราจะไปนมัสการพระองค์ เคยอ่านไหม เคยอ่านใช่ไหมครับ And Herod asked the people around him, แล้วเฮโรดก็ถามคนเหล่านั้นว่า Where does the Bible say that the Messiah will be born? แล้วพระคัมภีร์แล้วเขาถามคนรอบข้างว่าแล้วพระคัมภีร์บอกว่าพระผู้ช่วยรอดจะเกิดประสูติ Do you understand? He asked them. He เขา said, ถาม What does the Bible say? Where will the Messiah be born? แล้ว เกิดที่ไหน พระคัมภีร์บอกว่าพระผู้ช่วยรอดจะประสูติที่ไหน And the Jews who knew the Bible, คนยิวที่รู้พระคัมภีร์ they said, Oh, it's clear in the Bible. และพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่า It's Bethlehem. ที่เบธเลเฮม And then Herod said, okay, thank you, you can go. แล้วเฮโรดบอกว่าโอ้คุณไปได้ Then he said to his soldiers, และ listen, he said to his soldiers, และเขาก็บอกกับนายทหารของเขาว่า go and kill every baby in Bethlehem. ไปแล้วก็สั่งให้ทุกคนฆ่าเด็กน้อยกว่า2 ขวบ Every baby. เด็กที่น้อยกว่า2 ขวบ And the Bible said there was wailing and crying coming out of that whole town. แล้วก็มีความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้น Because all the babies ทั่ว were killed. เมืองเพราะเด็กเหล่านั้นที่ถูกฆ่า But แต่ว่า the angel of God ทูตสวรรค์ของพระเจ้า had already warned Joseph ไปเตือนโยเซฟก่อนหน้านั้น to get out and go. ที่จะออกจาก So when they killed all the babies, เมื่อเขาฆ่าเด็กเหล่านั้นแล้ว why was he doing that? ทำไมเขาทำอย่างนั้นล่ะ He was trying to kill เขาพยายามที่จะฆ่า the Messiah พระผู้ช่วยรอด before he could even grow up ก่อนที่พระองค์จะเติบโตขึ้น and fulfill the plan of God. เพื่อจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Do you understand that? พี่น้องเข้าใจไหมครับ And I'm trying to tell you, ผมพยายามจะบอกพี่น้องว่า this is a pattern. นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย The pattern is ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือ try to stop it before it happens. แบบอย่างที่ซาตานพยายามที่จะทำก็คือมันพยายามที่จะหยุดก่อนที่จะเกิดขึ้น And then if it does happen, ถ้ามันเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าวางไว้ come against it. แล้วก็ต่อสู้กับเขา But try to stop it before it happens. แต่ก่อนที่จะเกิดขึ้นพยายามหยุดก่อนที่จะเกิดขึ้น That's what I think was happening with the story I tell you about. นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่ซาตานพยายามที่ทำกับครอบครัวของคุณเบปซี่ But they didn't go. แต่เขาไม่ได้ไป They kept going. เขาเดินต่อ And the blessing came. และพระพรก็เข้ามา And it's not finished yet. ก็ยังไม่เสร็จ More will come. และพระพรอีกมากมายก็จะมา But there are others แต่มีคนอื่น who did go. ที่เขาไป They went before they saw it. เขาไปก่อนที่เขาจะเห็น Before it could happen. ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น Satan tricked them. ซาตานหลอกเขา And they miss it. และเขาก็พลาดพระพรนั้น What was going to come. สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขา So there's a pattern ซึ่งมันเป็นแบบ with the devil's working ที่ซาตานพยายามทำงาน to try to stop something ที่พยายามหยุดบางอย่าง before it can happen. ก่อนที่จะเกิดขึ้น And you have to understand that. เราจะต้องเข้าใจ But you won't see Satan. เราจะมองไม่เห็นซาตาน You'll probably see people คุณอาจจะเห็นเป็นคน because he uses people เพราะซาตานใช้คน to try to stop you. พยายามที่หยุดคุณ And you've got to learn เราต้องเรียนรู้ to be very careful with your decisions. ให้เราระวังในการตัดสินใจของเรา If God ถ้าพระเจ้า has led you somewhere, ที่จะนำคุณไปที่ใดที่หนึ่ง then you don't go คุณไม่ไป until God leads you to go. จนกว่าพระเจ้าบอกอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าให้คุณไป When God leads you to go, ถ้าพระเจ้านำคุณไป go with God. ไปกับพระเจ้า But if God brought you ถ้าพระเจ้านำคุณ and you haven't heard anything different, แล้วคุณ
you haven't heard any new thing from God, ถ้าคุณไม่ได้ยินสิ่งใหม่จากพระเจ้าหรือการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า then you follow what you were told before. คุณก็ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกก่อนหน้านั้น So if a soldier ถ้าทหาร receives an order ถ้าเขาได้รับคำสั่ง and he goes out and does that, และออกไปทำตามคำสั่ง he doesn't change anything เขาไม่เปลี่ยนแปลง until he hears another order. จนกว่าเขาจะถูกคำสั่งใหม่ But if he doesn't hear another order, ถ้าเขาไม่ได้ยินคำสั่งใหม่ he keeps doing what he was told already. เขาก็ต้องทำตามในคำสั่งเดิมที่เขาต้องทำ Do you understand? เข้าใจไหมครับ And that's the principle. นั่นคือหลักการ If there's no new orders, ถ้าไม่มีคำสั่งใหม่ then you keep doing what you were told to do already. คุณก็ต้องทำตามในสิ่งที่คุณได้ยินและถูกบัญชาหรือสั่งมา So Haman ฮาเม was tried to kill all the Jews ฮามานพยายามที่จะวางแผนที่จะทำลายคนยิว when they were living in Assyria, ที่เขาใช้ชีวิตที่คนยิวอยู่ที่ซีเรีย and he had a plan และเขามีแผนการ to kill them all. ที่จะฆ่าทุกคน But God used Esther แต่พระเจ้าทรงใช้เอสเธอร์ to stop that happening. ที่จะหยุดสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคน Now, ยิว the name of God is not in the book, และชื่อของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงในหนังสือเอสเธอร์ but God's working is all the way through. แต่พระหัตถ์ของพระเจ้าทำงานเคลื่อนไหวท่ามกลางหนังสือเอสเธอร์ But people แต่มนุษย์ had to do some things. จะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง And as you read the book, ระหว่างที่เราอ่านหนังสือ you เอ will สเธอ see ร์ the things that the people of God did. และเราก็จะเห็นคนของพระเจ้าที่ทำงานในสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำ And sometimes they had to actually do something, และบางครั้งเขาจะต้องกระทำบางอย่าง and sometimes they were praying and fasting, และบางครั้งเขาก็อธิษฐานและอดอาหาร but the other times there was just some steps they had to take. และบางครั้งเขาก็ต้องก้าวออกไปในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เขาทำ And there are times มันก็จะมีเวลา where you need to take some steps for God. ที่เราจะต้องก้าวออกไปเพื่อพระเจ้า If you see a need, ถ้าเราคิดว่ามันมีสิ่งที่จะต้องทำ then step up and do something. ก้าวออกไปแล้วก็ทำสิ่งนั้น Do you understand? Like you will go home tonight. เหมือนอย่างที่เราจะกลับบ้านในคืนนี้ You'll eat, you'll sleep, you'll do many things. คุณก็จะกลับบ้านกินข้าวแล้วก็นอน You don't wait for a voice of God about that. คุณไม่ต้องรอพระเจ้าว่าให้กินข้าวให้นอน You know what you need to do. คุณรู้ว่าคุณจำเป็นว่าจะต้องทำ And there are some other things และมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่าง we don't need a voice. สิ่งอื่นที่คุณไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากพระเจ้า Just do. คุณต้องออกไปทำ If somebody needs help, ถ้ามีคนต้องการการช่วยเหลือ you don't have to wait for the voice. คุณไม่ต้องรอเสียงของพระเจ้า Just do. คุณทำเลย If somebody needs encouragement, หรือถ้าใครต้องการคำหนุนใจ go to them ไปหาเขา and encourage them. หนุนใจเขา You don't need a voice. คุณไม่จำเป็นจะต้องรอเสียงของพระเจ้า You can't sit back เราไม่สามารถนั่งเฉย and do nothing in life ๆไม่สามารถทำอะไรได้เลยในชีวิตของเรา and say, well, I didn't hear any voice. และคุณบอกว่าโอ้ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเลย There's a lot of things in the พระเจ้าไม่ได้ Bible, บอกให้ทำอะไร a lot of things in the Bible, มีหลายอย่างในพระคัมภีร์ it's just clear what we should do. มันชัดเจนว่าเราควรทำอะไร And you don't need a voice for that. เราไม่จำเป็นต้องรอเสียงของพระเจ้าที่จะสั่งเรา And God blessed people here และพระเจ้าอวยพรคนที่นี่ who stepped out ที่ก้าวออกไป and did some things. และทำบางอย่าง And God will guide us พระเจ้าจะนำเราครับ as we are moving forward for Him. ระหว่างที่เราก้าวออกไปและเดินไปกับพระเจ้า But you don't sit and do nothing. เราจะไม่นั่งเฉยๆและไม่ทำอะไรเลย That's what I'm saying. นั่นคือสิ่งที่ผมบอกพี่น้อง You have to think about what can I do? เราต้องคิดเราทำอะไรได้บ้าง And there are people here who did many things. และมีคนที่นี่ที่เขาทำหลายอย่าง And God blessed what they were doing. และพระเจ้าก็อวยพรในสิ่งที่เขาทำ If you don't have a job, ถ้าเราไม่มีงาน you don't need a voice.
เราไม่จำเป็นต้องรอเสียงของพระเจ้า Start looking for a job. คุณต้องออกไปและหางานทำ And as you start looking, ระหว่างที่คุณกำลังออกไปหางาน God will guide you. พระเจ้าจะนำคุณเองครับ But if you never do anything, แต่ถ้าคุณไม่ก้าวออกไปและไป you're หางาน waiting for a voice, คุณรอเสียงของพระเจ้า nothing will happen. มันจะไม่มีเสียงอะไรเลย Do you understand? เข้าใจไหมครับ God guides us พระเจ้านำเรา as we are moving forward for ระหว่าง Him. ที่เราก้าวออกไปและไปกับพระเจ้า So God would use Esther here พระเจ้าจะให้เอสเธอร์ to do something to save the people of God. ที่จะทำบางอย่างเพื่อจะช่วยประชาชนของ Now, พระเจ้า let me just, I just will start a couple of verses ผมจะเริ่มอ่าน and then pick up again. และให้พี่น้องดูตามนะครับ Okay, so Esther chapter 1, เอสเธอร์บทที่the first thing I want you to see in verse 1สิ่งแรกที่ผมอยากให้พี่น้องเห็นในข้อหนึ่ง is the ruler Ahasuerus. ก็คือกษัตริย์ Ahasuerus. ฮัสลัส James, get ready to read. Ahasuerus. อาหะสุเอรัต สวย And he ruled over a kingdom กษัตริย์อาหัสสุเกลัสเขาปกครองในช่วงเวลานั้น that went from Ethiopia in Africa จากเอธิโอเปียของแอฟริกา all the way through to all of India. ไปจนถึงอินเดีย So it was a huge area of the world. และเป็นส่วนที่ใหญ่ของโลก And he was the king of all of that. และเขาเป็นกษัตริย์ที่ครอบครองเหนือประเทศเหล่านั้น And the Jews were caught up in that. และคนยิวก็ไปอยู่ในตรงนั้น And they were under his authority as well และเขาก็ไปอยู่ใต้การปกครองของเขาเช่นกัน at this time. ในช่วงเวลานี้ Are you follow? พี่น้องฟังไหมครับ Fang, because if you don't understand the story, ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องราว you can't get the meaning from the story. เราก็จะไม่เข้าใจความหมายของเรื่องราวที่เกิดขึ้น Do you understand? You have to know what happened เราต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น to know what is the lesson. ว่าบทเรียนคืออะไร And that's why you have to study the Bible. นั่นคือทำไมเราศึกษา So the king's name was what? ชื่อของกษัตริย์ชื่ออะไรครับ อาหะสุเอรัต Okay. And he had a wife. เขามีภรรยา Okay. And his wife's name ชื่อภรรยาของเขาชื่อ is mentioned in verse 9. ข้อที่9ครับ Her name is Vashti. ก็คือวัตถี Can you see that in verse 9? ข้อ9ครับ Everybody say her name. ทุกคนพูดชื่อเขาครับ Okay. And the name of the king? และกษัตริย์ชื่ออะไรครับ Okay. Ahasuerus, or have you say, and the queen Vashti. กษัตริย์ชื่อพระราชินีชื่อ Okay. So the king had a big party และกษัตริย์ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ for all his leaders, กับผู้นำของประเทศ leaders of his armies, และผู้นำของกองทัพทหาร and it went for months. และก็เป็นการเลี้ยงที่ยาวนาน He provided food, เขาเตรียมอาหาร a special thing for people. และเตรียมการจัดเลี้ยงที่พิเศษต่อทุ Okay. กคน After 7 days, หลัง listen, จาก7 วันของงานเลี้ยง the king decided, และกษัตริย์ก็ I want to bring Vashti, ตัดสินใจว่าอยากจะนำวัตถีเนี่ย Vashti the วัต queen, ถีก็คือพระราชินี to come ที่จะมา so all the leaders เพื่อจะให้ทุกคนเห็น can see my wife. ว่านี่คือภรรยาของฉันหรือ Now พระราชินีของฉัน he'd been eating and drinking for 7 days, และเขาก็จัดงานเลี้ยงแล้วก็ดื่มในช่วง7 วันที่ผ่านมา and he sent his staff เขาก็ส่งผู้รับใช้ของเขาไป in verse number 11 ข้อ to bring Vashti 11 เพื่อจะนำนางมัทธี to the so everybody could look at her. เพื่อทุกคนจะเห็น James พระ read ราชิ verse นีของ number เขา 11. อ่านข้อ 11 ครับ ให้ไปเชิญพระราชินีวัตถีสวมมงกุฎมาเฝ้ากษัตริย์ เพื่อจะให้ประชาชนและเจ้านายของพระองค์ได้ชมสง่าราศีโฉมของพระนาง เพราะพระนางงามนัก Okay. Do you understand so far? พี่น้องเข้าใจไหมครับ Now Vashti นางวัตถี said to the staff, บอกกับคนใช้เหล่านั้นว่า I'm not going. เราจะไม่ไป And this was a big thing to
to do that. นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่นางวัตถีปฏิเสธ In verse number 12, James, read verse number 12. ครับ แต่พระราชินีวัตถีทรงปฏิเสธไม่มาตามพระบัญชาของกษัตริย์ที่รับสั่งให้ไปกับขันทีเมื่อเป็นเช่นนี้กษัตริย์ทรงเดือดดาลและพระพิโรธของพระองค์ระอุอยู่ในพระอุระ So the king และกษัตริย์ says to the leaders with him และพูดกับผู้รับใช้เหล่านั้นว่า in verse 15, ข้อ what shall we do to Vashti? 15เราควรทำยังไงกับพระราชินีวัตถี Because she did not obey the commandment เพราะนางไม่ได้ปฏิบัติตามคำบัญชาของกษัตริย์ to come. เพื่อจะมาตามคำบัญชาของเรา And the other leaders said, และผู้นำคนอื่นบอกว่า what Vashti did สิ่งที่นางมัทธีท was not just bad for the king, ำมันไม่ได้แย่เฉพาะกับกษัตริย์เท่านั้น but it's bad for all of us แต่มันแย่สำหรับพวกเราด้วย and everybody in the kingdom, และทุกคนในพระราชวังด้วย because they will see เพราะทุกคนจะเห็นว่า that if Vashti not obey her husband, ถ้าพระราชินีวัตถีไม่เชื่อฟังสามีของเขา all the ladies in the kingdom will do the same. และผู้หญิงในพระราชวังก็จะทำเหมือนกัน So what Vashti did to the king, และสิ่งที่บางวัตถีปฏิเสธกษัตริย์ they said, เขาบอกว่า she's done to everybody a bad thing. เขาก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีก่อทุกคน And so they said, verse number 19, ข้อ let the king write a letter 19 และให้กษัตริย์นั้นเขียนพระราชองค์การ and make a law และเป็นกฎหมาย that Vashti is not allowed to come before the king anymore, และนางมัทธีก็ไม่สามารถที่จะมาเข้าเฝ้ากษัตริย์อีกต่อไป and everything she had และทุกอย่างที่นางมี should be taken from her ก็จะถูกยึดไปจากนาง and given to someone better than และก็ her. มอบให้แก่คนอื่นที่ดีกว่า Can นาง James read that verse? ถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ขอให้มีพระราชโองการของพระองค์ และให้บันทึกไว้ในกฎหมายของคนเปอร์เซียและคนมีเดีย อย่างที่ขึ้นคำไม่ได้ว่า วัตถีจะเฝ้ากษัตริย์อาหาสุริรัตน์อีกไม่ได้ และขอกษัตริย์ประทานตำแหน่งราชินีให้แก่ผู้อื่นที่ดีกว่าพระนาง Okay. And they said in verse 20, ในข้อ 20 บอก when the ว่า king makes this law, พอกษัตริย์ประกาศพระราชฎีกา then all the wives in the kingdom และสตรีทั้งหมดในพระราชวัง will give honor to their husband. ก็ควรจะให้เกียรติสามี Verse ของตน 21, ข้อ it said, and it pleased the king to do that. 21 และคำทูลเหล่านั้นก็เป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์ Now, what has happened so far? สิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง Many things. หลายอย่าง Ahasuerus has taken control of a lot of the world. และกษัตริย์องค์นี้ก็ได้ครอบครองส่วนใหญ่ของโลก The Jews are now under that. และคนยิวก็อยู่ใต้การปกครองของเขา He made a decision to have a party. และเขาก็มีงานเลี้ยงที่เกิดขึ้น His wife made a decision not to come. และพระราชินีของเขาหรือภรรยาเขาก็ปฏิเสธที่จะไม่มาในงานเลี้ยง The princes made a decision. และ The princes and the leaders made a decision to tell the king to punish Vashti. และเจ้านายเหล่านั้นก็ตัดสินใจที่จะลงโทษนางมัทธี Now there's no queen. และตอนนี้ก็ไม่มีพระราชนี And in all of this, และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น the name of God is not mentioned. ชื่อของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงเลย But God is working แต่พระเจ้าทำงาน through all this thing that is happening. ผ่านทุกอย่างที่เกิดขึ้น Working through the big decisions เกิดพระเจ้าอยู่ท่ามกลางการตัดสินใจใหญ่ and even working through the decisions different people made. และพระเจ้าทำงานกับการตัดสินใจเล็กๆที่คนอื่นแนะนำ And now they say to the king, และทุกคนเจ้านายเหล่านั้นก็พูดกับกษัตริย์ว่า you have to get a new queen. ตอนนี้พระองค์จะต้องประกาศเพื่อจะหาพระราชินีใหม่ So we will look throughout the whole kingdom. และเราก็จะหาผู้หญิงหรือหญิงพรหมจารีทั่วประเทศ And the best of these ladies และผู้หญิงที่ดีที่สุด will be brought before you, ก็จะถูกนำมาอยู่ต่อหน้าพระ and พักตร์ของพระองค์ you will decide และพระองค์จะเป็นคนเลือก which one
ว่าใครที่จะเป็นพระราชินีองค์ต่อ will ไป be your queen. ที่จะเป็นพระราชินีองค์ต่อไป Do you follow? พี่น้องดูตามนะครับ Now, there's a man และมีผู้ชายคนหนึ่ง in chapter 2, ในบทที่in verse 5, James, 2ในข้อที่5ครับ it says, in the palace there was a certain Jew whose name was Mordecai. Just และ read that. ในพระราชวังก็มีคนยิวบางส่วนชื่อโมดิคาย Can you see that? พี่น้องเห็นไหมครับ Hello, everybody? Can you เห็น see? ไหมครับ Mordecai is a Jew, โมดิคายเป็นคนยิว but he's living in Assyria. แต่เขาอยู่ที่ประเทศอัสซีเรีย And Mordecai, โมดิคาย in verse number 6, ในข้อที่ had been carried away from Jerusalem 6เขาถูกกวาดไปเป็นเฉลยหรือกวาดต้อนไปเป็นเฉลย when Nebuchadnezzar เมื่อเนบูคาเนซาร์ took the Jews from Jerusalem. กวาดคนยิวไปเป็นเฉลย And Mordecai got caught in that. และโมดิคายก็ถูกกวาดไปเป็นเฉลยเช่น And กัน that's how he has ended up in Assyria. นั่นคือทำไมโมดิคายถึงได้มาอยู่ที่ซีเรีย The name of God is not mentioned, แต่ชื่อของพระเจ้าก็ไม่ได้พูด but God is using all these things. แต่พระเจ้าทรงเลือกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น You follow? พี่น้องดูตามไหมครับ Now, Mordecai และโมดิคาย has a lan มีหลาน in verse 7, ข้อ7ครับ whose name is Esther. ชื่อเอสเธอร์ And her father and mother are dead. และพ่อแม่ของหลานสาวของโมเดคายก็เสียชีวิต Of Esther. Esther's mother and father are dead. พ่อแม่ของเอสเธอร์ก็เสียชีวิต Are you listening? พี่น้องฟังนะ So ครับ Mordecai is her uncle, และโมเดคายเป็นลุง so he takes her in. ก็รับหลานมาเลี้ยงหลานสาวมาเลี้ยง And Esther's a Jew also. และเอสเธอร์ก็เป็นคนยิวเช่นกัน So when Mordecai hears เมื่อโมเดคายได้ยิน that they're looking for the new queen, เขาแสวงหาหรือเขาพยายามที่จะหาพระราชินีองค์ใหม่ he uses some contact he has เขาพยายามใช้ตำแหน่งที่เขามี to suggest Esther. เพื่อจะแนะนำเอสเธอร์ให้แก่กษัตริย์ So Esther gets taken into the group of ladies. และเอสเธอร์ก็ถูกนำไปสู่กลุ่มผู้หญิงที่จะถูกเลือก She's just one of many. และเอสเธอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงเหล่านั้น But ที่ these ถู are กเลื the อก most beautiful ladies in the whole kingdom. และก็มีผู้หญิงสวยมากมายที่เต็มไปในประเทศนั้น And the staff of the king และเจ้านายเหล่านั้นที่รับใช้กษัตริย์ are getting all the ladies ready ก็เตรียมผู้หญิงเหล่านั้นที่เข้าเฝ้ากษัตริย์ to bring before the king. ที่จะนำเข้าเฝ้ากษัตริย์ But it takes 12 months แต่ใช้เวลาถึง12 เดือน to get a lady ready. เพื่อจะเตรียมผู้หญิงเหล่านั้นที่จะพร้อม They put cream on them and oil and beautiful เตรียมตั thing ว and ทาครีมแต่ washing งตัว and for 12 months they prepared ใช้ them. เวลาถึง12 เดือน So this staff และเจ้านายเหล่านี้ is preparing many ladies. ก็เตรียมตัวผู้หญิงเหล่านี้ที่เข้าเฝ้ากษัตริย์ But แต่ว่า he look in verse number 15 of chapter 2 บทที่2ข้อ15ครับ and the end of verse 15. ท้ายข้อ Esther obtained favor in the sight of all them that looked upon her. 15และเอสเธอร์บุตรก็ลุงโมเดคายผู้ซึ่งได้รับเธอไว้เป็นบุตรสาวก็เข้าเฝ้ากษัตริย์และเอสเธอร์ก็เป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์ที่โปรดปรานของสายพระเนตรของกษัตริย์ End of verse 15, James. ท้ายข้อ15ครับ And Esther obtained favor in the sight of all them that looked upon her. และฝ่ายเอสเธอร์ก็ได้รับความโปรดปรานในสายพระเนตรของทุกคนที่พบเห็น Are you listening? พี่น้องฟังนะครับ Okay, so the people looking after all the ladies, ทุกคนที่ดูแลผู้หญิงเหล่านั้น they start to feel more special towards Esther. และเขาก็รู้สึกว่าเอสเธอร์น่ะพิเศษกว่าทุกคน God has given her favor in the eyes of the people looking after her. และพระเจ้าทรงทำให้เอสเธอร์เป็นผู้ที่น่าโปรดปรานต่อทุกคนที่พบเห็นเธอ Remember Joseph จำได้ไหมครับโยเซฟ in Egypt? ในอียิปต์ Joseph was given favor
in the eyes of the people who were above him. และโยเซฟเองก็เป็นที่โปรดปรานต่อคนเหล่านั้นที่เป็นเจ้านายที่ปกครองต่อโยเซฟ Remember Daniel? จำดาเนียลได้ไหมครับ Daniel was given favor by the head eunuch who looked after him. และดาเนียลก็เป็นที่โปรดปรานต่อคนเหล่านั้นที่ปกครองอยู่เหนือเขา Esther was given favor. และเอสเธอร์ก็เป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนเหล่านั้นที่พบเห็น It's God ก็คือพระเจ้า who gives favor ที่ประทานความโปรดปราน in this way. แบบนี้ God can give favor พระเจ้าสามารถให้ความโปรดปราน where it becomes a blessing to you. ก็กลายเป็นพระพร And people don't even know why they're doing it. และคนเหล่านั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงโปรดปรานคนนี้ But they favor you. แต่เขาโปรดปรานคนนี้ They favor you. เขาโปรดปรานคุณ They like you. เขาชอบคุณ They have lucid to want to help you. เขารู้สึกอยากจะช่วยคุณ And they don't even know why they feel that และ way. เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขารู้สึกอย่างนั้น But you're getting favor เราได้รับความโปรดปราน from God จากพระเจ้า by those above you. โดยคนเหล่านั้นที่อยู่เหนือคุณ And God can do this. พระเจ้าสามารถทำอย่างนี้ได้ And the name of God is not mentioned. และชื่อของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงเลยใน But it's God doing all this. แต่พระเจ้าทำงานท่ามกลางสิ่ง All these people are involved. และคนเหล่านี้มีส่วนร่วมในทุก It's ๆอย่าง really complicated. และมัน Lots ก็ of ยุ่ง people. ยากและซับซ้อนมาก But God is using all these people, all these things, และพระเจ้าก็ทำงานท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ or everything that happened. ทุกอย่างที่เกิดขึ้น Vashti's decision นางมัทธีที่ตัดสินใจป and ฏิเสธ her ก being ษัต put ริย์ away, และเขาก็ถูกไล่ออกไป and Mordecai hearing what the king wanted, that he was looking for และ another lady, และโมเดคายก็ได้ยินข่าวว่ากษัตริย์แสวงหาพระราชินีองค์ใหม่ and getting his Lan Esther in there, และก็เตรียมตัวเอสเธอร์ให้พร้อมที่จะเข้าเฝ้า and then the people looking after Esther having favor with her. และคนเหล่านั้นที่เตรียมตัวที่ดูแลเอสเธอร์อยู่ก็โปรดปรานเธอ And it's God. นั่นคือพระเจ้า God can give favor พระเจ้าสามารถประทานความโปรดปรานนั้น in your business, ในธุรกิจของเรา in your life, ในชีวิตของเรา in the ministry, ในงานรับใช้ของเรา where you live. ในที่ที่เราอยู่ God can give favor. พระเจ้าสามารถประทานความโปรดปราน God can also do the opposite. พระเจ้าสามารถทำสิ่งที่ตรงข้ามได้ When God was angry at Solomon, เวลาที่พระเจ้าทรงโกรธโซโลมอน he stirred up an enemy against Solomon. และพระเจ้าก็ทำให้ศัตรูนั้นโกรธแค้นโซโลมอน Chew Hadad. Hadad. Maybe right. Chew Hadad. ก็คือชื่อเฮดัด Hadad was an enemy of Solomon all of Solomon's life. และเฮดัดนั้นก็เป็นศัตรูของโซโลมอนตลอดชีวิต His whole life. ตลอดชีวิตของเขา Solomon kept thinking, และโซโลมอนก็คิดว่า why does Hadad ทำไม come เฮ against ดัด me? คนเนี้ยถึงเป็นศัตรู What เขา I do to him? โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย Why does he make so many problems for me? แล้วทำไมเขาสร้างปัญหาให้กับโซโลมอนอย่างมากมาย God is stirring him up พระเจ้าทรงสร้างปัญหาและทำให้เขา to come against you ที่จะเป็นศัตรูต่อคุณ for what you did. กับสิ่งที่คุณท You think, why is the Jonai angry with me? ำและคุณคิดว่าทำไมเจ้านายถึงโกรธผมตลอด What I do? ผมทำอะไรผิด I not do more bad than anybody else. ผมไม่ได้ทำไม่ดีเหมือนคนอื่น But he really against me. แต่เขาไม่ชอบผม God can stir that up. พระเจ้าสามารถทำอย่างนั้นได้ And God can make it the other way, favor. และพระเจ้าก็สามารถประทานความโปรดปรานได้เช่นกัน And that's why our goal นั่นคือทำไมเป้าหมายของเรา is to please God. ก็คือการที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย Because we know เพราะเรารู้ว่า God can decide all these things. พระเจ้าสามารถเป็นคนตัดสินใจในสิ่งเหล่านี้ He can give me favor, พระเจ้าสามารถที่จะประทานความโปรดปรานให้แก่เรา or he can stir me up troubles. หรือพระเจ้าสามารถสร้างปัญหาให้แก่เราได้ And sometimes when you sin against God,
หลายครั้งเวลาที่เราทำบาปต่อพระเจ้า and you won't repent แล้วเราไม่ยอมกลับใจ because of your pride, เพราะความเย่อหยิ่งของเรา or you blame somebody else, แล้วเราไปโทษคนอื่น you won't repent. แล้วเราก็ไม่ไปขอโทษพ And ระเจ้า God has spoken to your ไม่กลั heart, บใจกับพระเจ้าเราพระเจ้าตัดในจิตใจเรา but you won't repent. แล้วเราก็ไม่กลับใจ And other people don't even know. และคนอื่นก็ไม่รู้ And God said, now I will stir up a trouble for you. และพระเจ้าบอกว่าเราจะสร้างปัญหาให้แก่เจ้า Now I've seen it happen, ผมเห็นหลายๆครั้ง and it's very scary. และเป็นสิ่งที่น่ากลัว I know someone it's happening to now. และผมเห็นบางคนที่เกิดขึ้นตอนนี้ And the trouble's come from here, ปัญหาเกิดที่นี่ and now it's come from here, และเกิดขึ้นทางนี้ and it's not normal. ซึ่งมันไม่ปกติ Something's going on. มันมีบางอย่างที่เกิดขึ้น Yes, something is going on. ใช่มันมีบางอย่างที่เกิดขึ้น And always what you do สิ่งที่คุณท in those situations, ำในสถานการณ์นั้น you humble yourself immediately to God. คุณถ่อมใจลงต่อพระเจ้าอย่างรวดเร็ว Repent of your sin. สารภาพความผิดบาปของคุณต่อพระเจ้า Pray for the mercy of God. อธิษฐานขอพระเมตตาของพระเจ้า And humble yourself ถ่อมตัวลง and ask Him to lift that off you. และขอให้พระเจ้าเอาสิ่งที่เกิดขึ้นออกไป Because it can come both ways. เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งสองด้าน In my life in the ministry, สำหรับผมในการรับใช้พระเจ้า God has given me favor พระเจ้าสามารถประทานความโปรดปรานให้แก่ผม with the people จาก above me. คนที่เหนือผม And you can't explain that. มันก็ยากที่จะอธิบาย It's not just about that you're good at something ไม่ใช่ว่าคุณดีหรือว่าทำได้ดี or you just know somebody. หรือคุณรู้จักใคร It's more than that. มันมากกว่านั้น It's favor. มันมาจากความโปรดปรานของพระเจ้า And we can pray for favor. เราสามารถขอความโปรดปรานที่มาจากพระ God, เจ้า give me favor with this. พระเจ้าขอความโปรดปรานในเรื่องนี้แก่ข้าพเจ้า And often when you do pray, เมื่อเราขอ God will give you favor. พระเจ้าก็จะประทานความโปรดปราน And it will come through somebody. ก็จะมาจากผ่านคนใดคนหนึ่ง And God is using that person พระเจ้าใช้คนนั้น to bring favor in your life. ที่จะนำความโปรดปรานเข้ามาในชีวิตของเรา You know, somebody comes to your shop บางคนมาที่ร้านของคุณ and they say, oh, no, I only go to this shop. เขาบอกว่าโอ้ผมไปแค่ร้านนี้ Why you go to this one? ทำไมต้องไปร้าน Oh, they have the best massage. โอ้เขานวดดีที่สุด Nobody massage like them. ไม่มีใครนวดดีเหมือนเขา You know, jing jing, จริง many people can massage. ๆ ทุกคนสามารถนวดได้ But in their heart, แต่ในใจของคนลูกค้าคนนั้น they for you. เขาโปรดปรานคุณ They want you. เขาต้องการคุณ Only you. เพราะคุณเท่านั้น God is doing that. พระเจ้าทำสิ่งนั้น Do you understand? เข้าใจไหม That's ครับ God. นั่นคือพระเจ้า The same God พระเจ้าองค์เดียวกัน can turn that the other way. ที่สามารถทำสิ่งที่ตรงข้ามกันได้ Do you understand me? เข้าใจไหมครับ God can give favor พระเจ้าสามารถประทานความโปรดปราน and He can take it away. และพระเจ้าก็สามารถเอาไปความโปรดปรานไปได้ So Esther has favor with the people looking after her. และเอสเธอร์ก็ได้รับการโปรดปรานจากคนเหล่านั้นที่พบเห็นเธอ Verse number 16 of chapter 2, ในบทที่2ข้อ16บอกเราว่า the day comes วันนั้นมาถึง after 1 year. หลังจาก1 ปีผ่านไป Esther is taken into the king. และเอสเธอร์ก็เข้าเฝ้ากษัตริย์ Now he's seen many other ladies. และ The ก king ษั has ตริย์ seen many ก็ other เห็น ladies. ผู้หญิงมากมาย What is going to happen? แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ Read verse 17. ข้อ17ครับ กษัตริย์ทรงรักเอสเธอร์ยิ่งกว่าบรรดาหญิงทั้งปวงนั้น และเธอได้รับพระกรุณาและความโปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์มากกว่าหญิงพรหมจารีทั้งสิ้นพระองค์จึงทรงสวมพระมงกุฎบนศีรษะของเธอและทรงตั้งเธอไว้ให้เป็นพระราชินีแทนวัตถี You see what happened? เห็นไหมครับ Now the king has favor to Esther. และตอนนี้กษัตริย์ทรงโปรดปรานเอสเธอร์ He says, I prefer this one above all the rest. พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงโปรดปรานและชอบผู้หญิงคนนี้มากกว่าผู้หญิงทั้งหมด I want this one to be the queen. และพระองค์ต้องการผู้หญิงคนนี้ที่จะเป็นพระราชินีของ
ของพระองค์ and they made Esther the queen และเขาก็ให้เอสเธอร์เป็นกษัตริย์เป็นพระราชินี in the place of Vashti ในเป็นพระราชินีแทนวัตถี you understand เข้าใจไหมครับ so now where is Esther แล้วเอสเธอร์อยู่ที่ไหนครับ where did she start เขาเริ่มที่ไหนครับ from a captive in จากคนที่ถูกกวาดไปเป็นเฉลย or born of people who were ห in รือเกิด captive มาเป็นเฉลย and not even of that people not Assyria ไม่ได้เป็นคนซีเรียด้วยซ้ำ and now she's become the queen และตอนเนี้ยเขาเป็น beside พ the ระราชินี king ที่อยู่ข้างๆกษัตริย์ who is ruling 1/3 of the world ที่ปกครองเกือบครึ่งหนึ่งของโลก but the name of God is not mentioned แต่ชื่อของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงในเอสเธอร์ so far we've not read anything of the name of God เราอ่านมาทั้งหมดก็ไม่ได้พูดถึงพระเจ้าเลย one more thing to remember อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้ and then next week และอาทิตย์หน้า we will look at how Esther served God และเราจะดูว่าอาทิตย์หน้าเราจะดูว่าพระเอสเธอร์รับใช้พระเจ้าอย่างไร in verse 20 ข้อ 20 ครับ it says Esther เอสเธอร์ did not tell or show ไม่ได้บอก who her people were ว่าเขามาจากประเทศไหนเชื้อชาติอะไร she never said I'm a Jew เขาไม่เคยบอกว่าเขาเป็นคนยิว and the king never asked และกษัตริย์ก็ไม่ได้ถาม and the Jews and the Assyrians look similar และคนยิวกับคนซีเรียก็หน้าตาคล้ายกัน he never asked และกษัตริย์ก็ไม่ได้ถาม she kept it a secret และเอสเธอร์ก็ให้เป็นความลับ because Mordecai told her เพราะโมเดคายบอกเธอว่า don't tell ไม่ต้องบอก who you are ว่าท่านมาจากไหน where you come from don't ว่า tell ท่านมาจากไหน just keep that quiet คือกำชับไว้ว่าอย่าบอก okay so we will stop tonight และเราจะหยุดไว้แค่ but นี้นะครับ next Friday night วันศุกร์หน้า I will show you ผมจะให้พี่น้องเห็น how God is now going to use Esther ว่าพระเจ้าจะใช้เอสเธอร์ and everything that will happen after that และสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น